สวัสดีครับอยู่กับช่างคม Power Sing นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับตัวงานลำโพงบลูทูธนะครับ 6.5 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นตู้ 6.5 นิ้วแบนพาร์ทหน้าเหลืองนะครับนี่เหลืองเข้มสวยงามนะครับตัดกับสีดำนะครับหน้าอะคริลิกนะครับดอกเป็น 6.5 นิ้วแบนพาร์ทนะครับแล้วก็เป็นก่อของEnjoy Music นะครับเพื่อนๆ4 โอห์มนะครับกำลังขับ200 วัตต์ครับกลางเป็น3 นิ้วข้างละ1 ดอกนะครับของ 8.9 ลิตรนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่50 วัตต์นะครับแหลมเป็นของ HK นะครับ2 นิ้ว20 วัตต์นะครับข้างละ20 วัตต์นะครับผมหน้าช่องนะครับปิดตะแกรงอลูมิเนียมให้นะครับอันนี้ตะแกรงอลูมิเนียมนะครับตรงนี้ตะแกรงพลาสติกนะครับผมกันหนูกันแมลงครับผมด้านข้างก็มีหูหิ้วนะครับตัวนี้เป็นตัวไฟ2 ระบบนะครับมีทั้งแบตเตอรี่ในตัวนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่21 โวลต์ 15,000 มิลลิแอมป์นะครับเปิดกันยาวๆได้เลยนะครับแล้วก็ตัวสวิตชิ่งจะอยู่ที่24 โวลต์นะครับ15 แอมป์นะครับเปิดไฟบ้านกันยาวๆได้เลยนะครับเป็น2 ระบบนะครับด้านหลังก็ทรงนี้เลยนะครับสวยงามด้านข้างหูหิ้วแน่นหนาอย่างดีนะครับด้านบนเป็นระบบปีไมค์คาราโอเกะนะครับเป็นของ ZK AMP นะครับ DSP 100% นะครับผมด้านหน้าก็มีประกอบไปด้วยชุดปีไมค์นะครับแล้วก็ปีแอมป์นะครับผมใช้สวิตช์แบบคันโยกนะครับแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้รองรับไฟที่220 โวลต์ 30 แอมป์นะครับแล้วก็สวิตช์ LED แบบคันโยกเช่นกันนะครับปุ่มชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ไมโครโฟนใช้ได้2 ตัวนะครับปุ่มปรับไมโครโฟนมีทั้งหมด4 จุดนะครับปุ่มปรับ power มี5 จุดนะครับผมแล้วก็ตัววัดแบตวัดโวลต์นะครับผมตัวนี้นะครับตั้งเซตให้เรียบร้อยเชื่อมต่อ UX ได้สายนอกนะครับแล้วก็เชื่อมต่อเจ้า USB ได้นะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันนะครับผมตรงนี้เราจะใช้โหมดไฟบ้านยังไม่ใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สับสวิตช์ลงมาข้างล่างนะ power แบตเตอรี่นะครับถ้าจะใช้ไฟบ้านก็ชุดไว้ที่ power 220 โวลต์ข้างบนนะครับผมแล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับตรงนี้มีฟิลนะเพื่อนฟิล30 แอมป์นะครับฟิล210 โวลต์30 แอมป์เนาะป้องกันไฟดึงไฟกระชากนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูเวลาเปิดแล้วเป็นยังไงครับโอเคนี่นะครับสวิตช์เปิดก็แบตเตอรี่เต็มนะครับตอนนี้อันนี้มันไม่ค่อยเห็นเนาะมันสว่างนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เต็มอยู่ที่ 20.3 V นะครับผมตั้งไว้ที่20นะครับมันก็เลย 100% เพราะแบตเตอรี่การใช้งานแรงดันหลังจากชาร์จจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ LED เปิดปุ๊บอันนี้เป็นโทนสีเขียวนะครับข้างในจะเป็นโทนฟ้าเขียวแบบนี้นะครับเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามันจะอันนี้นิดนึงนะครับสะท้อนแสงหน่อยต้องหามุมก่อนนะครับหามุมก่อนสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมก็สเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้เป็น ST21 นะครับกำลังขับ400 วัตต์นะครับเพื่อนๆ ST นะครับงานโมนิดหน่อยโดยช่างคม Power Sing นะครับก็เดี๋ยวเราไปทดสอบฟังเสียงกันเลยดีกว่าว่าเสียงเขาจะดีขนาดไหนนะครับไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม
choisi autre chose. Les raisons? Y a pas de raison. On n'a pas besoin de rêve à l'héroïne,